วัสดีค่ะวันนี้จะมาแบ่งปันการทำสูตรทำแป้งหอยทอดนะคะสูตรนี้สำหรับทำขายค่ะวันนี้จะทำให้ดูสำหรับแป้ง1 กิโลนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็นำเห็ดหอมมาแช่น้ำก่อนค่ะจะใช้เป็นน้ำร้อนนะคะเห็ดหอมอันนี้ห่อละ20 บาทเราจะใช้ครึ่งหนึ่งค่ะประมาณ 7-8 ดอกนะคะใส่น้ำร้อนลงไป300 ml ค่ะใส่น้ำร้อนเพื่อจะได้ให้เห็ดหอมนิ่มเร็วนะคะเดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้สักพักนะคะระหว่างนี้เราไปผสมแป้งกันค่ะเราจะใช้เป็นแป้ง UFM นะคะแป้งนี้จะมีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้าแล้วก็ผงฟูแล้วค่ะเทแป้งลงไป1 กิโลค่ะเราจะเพิ่มผงฟูลงไปอีก1 ช้อนโต๊ะนะคะตามด้วยพริกไทยค่ะ1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะจะใช้พริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเคล็ดลับความอร่อยค่ะใส่ผงรสดีลงไป4 ช้อนโต๊ะค่ะผงรสดีก็จะทำให้อาหารมีรสชาติอร่อยขึ้นนะคะสูตรนี้จะไม่ใส่เกลือนะคะเพราะเราจะใช้ผงรสดีซึ่งมีความเค็มอยู่แล้วค่ะและในส่วนแป้ง UFM ก็จะมีรสชาติอยู่แล้วไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มค่ะตามด้วยน้ำมันหอย4 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะเราเตรียมน้ำแข็งไว้นะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ600 ml ค่ะเราใส่น้ำปูนใสลงไปในน้ำแข็งเพื่อจะให้มีความเย็นจัดนะคะเดี๋ยวเราจะนำน้ำนี้ไปผสมในตัวแป้งกันค่ะเทใส่ลงไปได้เลยนะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะให้เนื้อแป้งละลายดีนะคะทีนี้เรานำเห็ดหอมที่แช่น้ำเมื่อสักครู่มาปั่นให้ละเอียดเลยค่ะปั่นละเอียดแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ผสมลงไปในตัวแป้งเลยค่ะและคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะแค่นี้เราก็จะได้ในส่วนของตัวแป้งสำหรับทำหอยทอดและทะเลทอดแล้วค่ะสูตรนี้จะเป็นสูตรที่เราทำขายจริงนะคะเพื่อนๆท่านใดที่จะขายหอยทอดลองนำสูตรนี้ไปขายได้เลยค่ะเป็นอีก1 อาชีพที่น่าสนใจนะคะแนะนำเลยค่ะ ค
ในการจะทำหอยทอดทุกครั้งต้องคนแป้งด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปของช่องพีคคิทเช่นค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะ